Men in Blank สวัสดีครับพบกับพวกเรา Men in Blank โอ้มันเอาแข็งแรงแบงค์ใหญ่ๆอย่างนี้พบกับพวกเรา Men in อยากลองไงถ้าส่งเบาแต่ต้องใหญ่อย่างนี้ไงไม่ต้องเปิดมาแล้วเข้าโจทย์เลยดีกว่าสาวๆกับเสื้อผ้าเนี่ยเป็นของคู่กันออกจากบ้านก็ต้องมีไปช้อปปิ้งติดไม้ติดมือกลับมาขนาดอยู่แต่บ้านเนี่ยยังต้องหาของออนไลน์คอยอะไรไปเรื่อยแต่ทำไมนะเวลาจะออกไปข้างนอกแต่ละทีเนี่ยเราจะต้องได้ยินพวกเธอบ่นว่าไม่มีเสื้อผ้าจะใส่เลยอะไม่มีจะใส่อะไรวะกองพัสดุจะทับตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยโจทย์สยิงกันเลยวันนี้หมายถึงเสื้อผ้าต้นไม่มีอะไรใส่แล้วว่ะนี่ทั้งที่เต็มตู้เลยแต่ก็บ่นว่าไม่มีอะไรจะใส่แล้วกับพี่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรขนาดนั้นเพราะพี่ต้นก็รู้สึกว่าแบบการซื้อเสื้อผ้าให้แฟนเดือนละ 4-5 หมื่นเป็นเรื่องปกติของพี่ต้นสบาย 4-5 หมื่นไม่ใช่ราคานะครับเป็นจำนวนชิ้น 4-5 หมื่นชิ้นต่อเดือนเราซื้อได้เลยไม่มีปัญหาไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแฟนพี่ไม่ได้แบบเรื่องเยอะอะไรขนาดนั้นวันนี้อาจจะพูดดีหน่อยเพราะว่าข้างหลังนี่กล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่าติดให้เป็นแผลเราจะรู้สึกได้ตัวผมเข้าใจผมเป็นแบบเรียกว่าเป็นผู้ชายหัวอกเดียวกับผู้หญิงในเรื่องนี้คือสำหรับผมหมายความว่าไม่มีอะไรใส่แล้วอ่ะมันไม่ใช่ว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่แต่ว่าสุดท้ายอ่ะเรามองว่าเสื้อผ้ามันเป็นส่วนหนึ่งของงานถ้าไหนมันเคยซ้ำไปแล้วแบบเคยใส่ไปแล้วก็จะรู้สึกว่าจะไม่ได้ใส่ออกไปในที่แบบพับบิกซ้ำแต่มันไม่ได้หมายถึงวันปกตินะคือหมายถึงผมไปเจอเพื่อนอย่างใส่เสื้อผ้าซ้ำได้ที่มีวิธีแก้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากรู้สึกว่าใส่ซ้ำหรือว่าต้องไปซื้อเสื้อผ้าอันนี้จริงจังถูกไหมจริงๆสมมติว่าเสื้อตัวนี้สมมติเสื้อตัวนี้เราเคยใส่แล้วแต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้มันซ้ำครั้งหน้าเราหยิบมาใส่กลับด้านถ้าเกิดใช้ได้2 ครั้งละ2 ครั้งละครั้งต่อไปที่เราใช้คือเอาแขนออกหัวแล้วเอาหัวไปออกตรงแขนแทนถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้นะก็อย่าเพิ่งปิดทิ้งเพราะว่าไม่ได้สาระเลยแต่ว่าเราจะได้คำตอบที่มันมีสาระแต่มันต้องมีดิเชื่อดิผู้ชายที่เขารู้สึกว่าเนี่ยเป็นปัญหาเดี๋ยวไปดูกันเลยรุ้งลาวันนักแสดงสาวอารมณ์ดีจากลุคภายนอกเนี่ยดูเป็นคนชิลๆสบายๆไม่รู้ว่าจะเคยมีปัญหาไม่มีเสื้อผ้าใส่บ้างหรือเปล่านะเย้อะไรเปิดรายการเขาอยากเปิดรายการเมนแบงค์เฮ้คำถามของเราคือพี่ลุงเคยมีประโยคนี้ขึ้นมาในหัวไหมแบบไม่มีอะไรจะใส่แล้วมีทุกวันเอาจริงจริงเหรอจริงอย่างลุงไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีปัญหาเรื่องเสื้อผ้าเพราะอะไรแกบอกมาก่อนว่าทำไมถึงไม่น่าเชื่อเป็นผู้หญิงง่ายๆไงใช่สังเกตในสุภาพบุรุษสุดซอยปีแรกก็ใส่เสื้อตัวเดิมซีนแล้วอย่างไปห้างไปอะไรเงี้ยเขาไม่ต้องไปตบตีไปแย่งเสื้อผ้ากับผู้หญิงเลยนะเขาอยู่แผนกเสื้อเด็กไปยืนเลือกเสื้อผ้าเด็กก็ไม่มีปัญหาไอ้พูดถึงเสื้อเด็กอะจริงแล้วก็ตอนนี้คอสตูมอะคือจะเอาเสื้อผ้าเราไปแขวนไว้ในตู้รองตู้แบบว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมบางครั้งเราไปยืนงงว่าอันนี้ของอินเตอร์หรือของฉันวะจริงๆอันนี้เรื่องจริงวนกลับมาที่ประเด็นที่ว่าวกให้ด้วยวกให้ด้วยงั้นจัดเลยก็คือผู้หญิงตอบเองผู้หญิงเป็นเพราะว่าเสื้อผ้าในตู้มันเยอะมากเสื้อผ้าผู้หญิงอ่ะมันจะไม่ใช่แค่เสื้อผ้าที่แบบใส่เล่นหรืออะไรมันจะมีเสื้อผ้าไปงานนู่นนี่แล้วบางทีโละตู้ทีมันคือแบบเราก็จะมองว่าตัวนี้ก็ยังใส่ได้อยู่ตัวนี้ก็ยังใส่ได้คือทุกอย่างคือยังใส่ได้อยู่ยังสวยอยู่ยังชอบอยู่แต่พอจะใส่จริงๆอ่ะสุดท้ายมันก็คือได้แค่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงยีนแล้วใบเฟิร์น อัญชสานางเอกสาวคนสวยผู้รักการท่องเที่ยวจนกลายมาเป็นช่องใบโวยาร์ดปัญหาของเธอเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกับไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แต่เป็นการที่เธอสวยเกินไปมากกว่าเนี่ยเปิดตู้มาคือเสื้อผ้าเต็มตู้เลยแต่บอกว่าไม่มีอะไรจะใส่แล้วถามไปเฟิร์นก่อนว่าชีวิตเนี้ยมีประโยคนี้หลุดออกมาบ่อยมีถามว่าบ่อยไหมหรอแต่เสียงจากการที่บอกว่ามีเนี่ยมันน่าจะบ่อยมันน่าจะบ่อยหูยเสื้อผ้าเต็มเลยอ่ะคือเป็นเรื่องที่โดนคุณแม่บ่นบ่อยมากว่าแบบตัวไหนไม่เอาอ่ะช่วยเอาไปแบบเก็บได้ไหมบริจาคหรือว่าขายต่อหรืออะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราเปิดมาตัวนี้ได้ใส่อีกตัวนี้เหรอเฮ้ยเพิ่งใส่ไปครั้งเดียวเองเดี๋ยวก็ต้องใส่อีกแหละไม่เอาซึ่งปกติเราเป็นคนใส่ซ้ำได้ไหมจริงๆก็เป็นคนใส่ซ้ำนะสมมติว่าจะออกจากบ้านใช่ไหมแล้วก็จะแบบดูแลเอาอะไรไปดีแบบใส่วันนี้ใส่อะไรดีแล้วก็แบบตัวนู้นก็ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาสุดท้ายกลับไปใส่ตัวเดิมแต่พอจะเคลียร์ตู้เสื้อผ้าเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องไม่ได้ใส่อีกอิงค์ ทยานุชหรืออดีตวีเจอิงค์ที่หลายๆคนรู้จักไม่น่าเชื่อเวลาผ่านไปขนาดเนี้ยเธอยังมีหน้าตาที่น่ารักสดใสไร้ปัญหาผิวเหมือนเดิมเลยนะแต่ถ้าเป็นเรื่องเสื้อผ้าล่ะเธอจะประสบปัญหาไม่มีเสื้อผ้าใส่เหมือนสาวๆคนอื่นไหมนะ
มีปัญหาบ้างไหมเสื้อผ้าเต็มตู้แล้วแต่เปิดมาปั๊บไม่มีอะไรจะใส่ เป็นทุกวันเลยใส่คือมันเยอะจริงแต่ว่ารู้สึกว่าแบบไม่อยากใส่ของซ้ำอ่ะผู้ชายอ่ะใส่ซ้ำคนไม่ค่อยสังเกตแต่ผู้หญิงอ่ะสมมติไปเที่ยวทริปทะเลอะไรเงี้ยใส่ชุดนี้ไปแล้วอ่ะมันใส่ซ้ำไม่ได้อ่ะใช่ปะ เกลปัญญาตาหรือน้องกากาเกลตาโต ผมยาวผิวขาวเซ็กซี่ใครที่เคยเข้าไปเห็น IG จะรู้เลยว่าสไตล์ของเธอเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะแล้วไอการใส่เสื้อผ้าไม่ซ้ำแบบเนี้ยจะทำให้เธอประสบปัญหาไม่มีอะไรจะใส่กับเขาไหมนะแต่ IG น้องเนี่ยบอกเลยว่าไฟลุก มาในเรื่องของการไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ ก่อนจะมาวันนี้ก็เพิ่งบ่นว่าไม่มีอะไรจะใส่คือจริงๆแล้วเสื้อผ้ามันเต็มตู้นะพี่แต่คือแบบพอใส่ไปแล้วครั้งหนึ่งก็คือไม่ใส่แล้วไงเพราะว่าคนมันจำได้ไม่รู้ว่าเขาจำได้หรือเปล่าแต่เราอะจำได้ว่าเราใส่ไปแล้ว แล้วอย่างนี้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อย ก็คือซื้อใหม่ ๆเช่าไหมล่ะถ้าอย่างนั้นเช่าใส่ รู้สึกไม่เป็นของตัวเองมันแบบ คือถ้าบอกว่าเสื้อผ้าเกลทุกตัวเนี่ยก็คือจะใส่ครั้งเดียวส่วนใหญ่ ใช่ตัวที่ใส่ออกไปข้างนอกแบบว่าที่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยจะใส่ครั้งเดียว แล้วซึ่งสมัยเนี้ยมันคืออะไรรู้ป่ะ ผู้หญิงชอบถ่ายรูปแล้วโพสไอจีด้วยล่ะ Facebook ใช่แต่ก่อนเนี่ยบอกไว้เลยว่าเวลาเราไปงานเราสามารถใส่ชุดซ้ำกันได้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะจ๊ะ สื่อมีสื่อของเราเองก็มีโซเชียลของเราเองก็มีถ่ายปุ๊บอีกวันหนึ่งมึงจะมาใส่ชุดนี้ไปถ่ายอีกงานหนึ่งมันก็ไม่ได้แล้วปะเสื้อผ้ามันก็จะเต็มตู้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะใส่อันไหน แต่ว่าคือด้วยความเป็นผู้หญิงแบบเพื่อนผู้หญิงเยอะอะเวลาไปไหนชอบมีธีมไงเช่นเหมือนแบบว่าวันนี้ไปร้านกาแฟร้านนี้แบบว่าขอธีมแบบออฟไวท์อะไรเงี้ยนึกออกว่าเราเสื้อเราก็แบบสีขาวเราก็ไม่ใช่ออฟไวท์ไงก็แบบไปซื้อใหม่ออฟไวท์คุณโทนแบบถ่ายรูปด้วยกันหรือว่าเวลาแบบเพื่อนจะแต่งงานอะไรเงี้ยก็จะแบบขอธีมนี้อะไรเงี้ย มันจะเป็นเวลาไปทริปเวลาแบบจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นน่ะจะแบบโอ้โหเหมือนฟิตติ้งอ่ะแบบหาเลฟก่อนอันจะไปที่นี่หน้าตาที่นี่เป็นยังไงอุ๊ยเราต้องใส่สีอะไรดีหรือแบบต้องใส่อะไรดีกับสถานที่นี้อะไรเงี้ยแบบฟิตติ้งจริงจังละเอียดมาก คือใบเฟิร์นเป็นคนเที่ยวบ่อย ใช่ค่ะ แล้วก็จะคิดด้วยแบบว่าสมมติเราไปทะเลจะเป็นสีนี้เราควรจะใส่สีนี้วันนี้ ใช่รูปมันจะออกมามันจะแบบจะได้สีแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบคิดไว้ คือเหมือนเราเช็คอินกับเสื้อผ้าตัวนี้ไปแล้ว ใช่ กลัวว่า follower เราจะจำได้อ้าวเกลเสื้อซ้ำ ใช่มันจะ อะ เป็น ไรอ แบ ย่าง บ ตัว นั้น นี้ นะ เคยใส่ไหมยัง ตัวนี้เคยใส่แล้ว เคยใส่ เพราะว่ามัน แล้ว ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วก็เลยต้องนิดนึงอ่ะ อ๋อ วันนี้ตัวนี้แบบบางแต่ว่ามันจะมี เป็นตัวเก่ง ใช่มันจะมีตัวเก่งใช่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันแบบว่าบางตัวแบบว่าที่มันจำได้แน่นอนอ่ะมันแบบอันเนี้ยเกลก็จะไม่ใส่แล้ว เสื้อผ้า ไม่ผม ซ้ำ เข้าใจนะ ใช่ คือ ปะ ผมเป็นคือยิ่งเป็นเสื้อตัวเนี้ยด้วยลายด้วยอะไรมันจำง่าย ใช่ไหม นี่ทีเดียวมันก็คนก็จำแล้วว่าผมเคยใส่ตัวเนี้ย มันจะเป็นภาพ ตีตาไว้แล้ว มันจะเป็นภาพเลยไงแต่ว่าถ้าเกิดเราไปแบบว่าไม่ได้ต้องถ่ายรูปไม่ได้ต้องอะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นไร เผื่อรูปมันออกมา ชุดออกงาน ซ้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าชุดออกงานก็ไม่ค่อยซ้ำ กลัวด้วยป่ะแฟนคลับจะเห็นเลยป่ะชุดซ้ำวะ คงไม่ใจร้ายแล้วเรานั้น ก็อย่างที่บอกนะจริง ๆ เป็นคนใส่เสื้อซ้ำได้ ก็คือ เรา สุด จำ ท้าย ได้ไหมเราจำได้ไหม จำได้ ว่าสมมติเราหยิบตัวนี้ขึ้นมาเราภาพประวัติศาสตร์แบบแฟลชแบ็กมาไหมว่า ตัวนี้เราใส่ไปทำอะไรมา จำได้ จำได้หมดเลย ใช่แต่มันคือบางทีแบบว่าหยิบท่อนบนมาอยากใส่ท่อนบนตัวเนี้ยแต่ไม่รู้จะใส่ท่อนล่างอะไรแล้วก็ลองไม่เข้าเปลี่ยนลองไม่เข้าเปลี่ยนจนแบบหรือควรเปลี่ยนท่อนบนดีวะมันจะได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยท่อนบนล่างสุดท้ายบางทีมันก็จะจบโดยการแบบชุดที่เข้าเซตอย่างแบบเนี้ยก็จะได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะหรือไม่ก็แบบเดรสไปเลยแบบขี้เกียจมานั่งมิกซ์แล้วอะไรเงี้ย คือผู้หญิงทุกคนมีเสื้อผ้าเต็มตู้กล้าพูดอย่างนี้ ผู้หญิงทุกคนส่วนใหญ่มีเสื้อผ้าเต็มตู้ แล้วเยอะมาก แต่ไม่รู้จะใส่อะไร จริง ความย้อนแย้ง ผ ดี ม มาก ว่าคุยประโยชน์เรื่องนี้แล้วมันแอบแฝงว่ะเอาจริงนะ บางทีเราก็ยากที่จะอธิบายแต่ผู้หญิงด้วยกันเขาจะเข้าใจ ทุกวันนี้ก็ยังหาทางออกให้ตัวเองไม่ค่อยได้ ผมพยายามหาคำจำกัดความของสิ่งนี้อยู่ว่ามันเกิดจากอะไรระหว่างคุยไปเนี่ยหรือว่ามันเป็นเพราะฟิลวะพี่ มันเป็นเพราะ อาร ฟิล มณ์ปะ ด้วย คือผมรู้สึกว่า ใช่ มันมีเรื่องของ energy ของคนใส่ด้วยป่ะ เช่นวันนี้เราตื่นมาเราอยากใส่แบบนี้อะแต่บางวันเราก็ไม่อยากใส่แบบนี้อะ ใช่อย่างบางทีเราเคยคิดว่าแบบเฮ้ยเดรสนี่คือสบายสุดแต่ว่าไปกองถ่ายสวมเดรสตัวเดียวก็จบแล้วไปแล้วไม่ต้องมาเอาเสื้อมาแมทกับกางเกงหรืออะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยใส่เดรสตลอดบางทีที่ใส่เดรสไปแล้วมาร์คคือทักว่าทำไมวันนี้แต่งตัวสวย นี่คือชุดธรรมดาเข้าใจ ไม่ ปะ ต้องถามมาตอบไปเลยว่าฉันสวยทุกวันฉันสวยทุกวัน ไม่ต้องพูดอย่างนี้อินเนอร์เมื่อกี้ก็บอกอยู่แล้ว ไม่เราไปกองแบบง่วงๆอะ อินเนอร์ก็บอก ฟังแล้วแบบโกรธอะ ก็ไม่ทิ้งเก็บไว้แต่ก็ไม่ใส่ก็ซื้อใหม่ ผ่านไป3 ปีอะ ก็ยังเก็บไว้อยู่ แต่ก็ไม่ใส่อยู่ดี คือมันมีแบบว่ามีความผูกพันอะเหมือนไม่อยากทิ้งตัวเนี้ยนึกออก โอ้ ปะ โห แต่ว่าแบบถามว่าสมมติไปทริปเนี้ยจะใส่อีกไหมก็แบบไม่มันซ้ำแล้วอะไร เหมือนเราหยิบเสื้อผ้าตัวนี้มาอ๋อทะเลครั้งนั้น
ก็มาด้วย อ๋อคือเป็นคนผูกพันกับเสื้อผ้า ใช่ มันเลยเป็นอย่างนี้ว่าที่เราเคยไปตรงนี้มา นี่แหละแล้วคนที่ผูกพันกับเสื้อผ้านี่แหละ บ้านจะรกมากเลยบ้านจะรกมากเลย อุ้ย มันจะ จริ เต็ ง มไปหมด คือบางตัวสมมติไม่ได้ใส่บ่อย ก็เก็บใส่กล่องไว้แต่ก็ไม่ทิ้ง แต่ถ้าตัวไหนที่แบบโอ้ยอันนี้ไม่ได้จริงๆแล้วก็บริจาค ใช่ อะไรก็ว่า ใช่ ไป ใช่ ใน100%น่ะบริจาคไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เก็บไว้กี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ 0.1 บ้านจะรกมากเลยบ้านจะรกมากเลย อุ้ย เราอ่ะจะชอบเอาเสื้อผ้าของพวกเราเองเนี่ยมาไลฟ์เอาเงินไปบริจาค เฮ้ยดี เอาเงินไปทำบุญอย่างนี้ไงแล้วพอจะเอามาไลฟ์เสร็จเนี่ยเราก็จะคัดเลือกแล้วเอ้ยตัวนี้สวยเอากูเก็บไว้ตัวนี้ดีแลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกัน อ๋ มา ออันนี้ เข้าใจ คือ ปะ แก้ปัญหาผู้หญิงเลยนะ ที่บอกว่า ใช่ จะไม่มีอะไรจะใส่แล้วคือเรา อืม หาเพื่อนที่ใส่เท่ากัน มาสลับกันถูกไหม เลือกกันเองก่อนเลือกกันเองก่อนบางทีเขาใส่ตัวนั้นเราเอามาใส่บ้าง ใช่ แก้เบื่อ ใช่ แล้วก็อันไหน ใช่ ที่แบบว่าทุกคนไม่ต้องการแล้วจริง ๆ ก็ค่อยไลฟ์ ถูกเป็นอย่าง เงิ นั้น นไปบริจาค เนี่ยแหละเป็น อันนี้แก้ปัญหาถือ ใช่ ว่าแก้ปัญหาได้ดี มีค่ะ มีปะ มีก็คือแบบบอกเพื่อนคือสมมติเห็นในรูปว่าตัวเนี้ยน่ารักก็คือแบบบอกเพื่อนว่าอยากได้ตัวนี้ แล้วทุกวันนี้ก็ไม่เคยคืนเพื่อนเลย อ๋อ ก็คือเขาจะให้ยืมแหละ ใช่ให้ยืมมันมีเยอะมาก แต่มันไม่ใช่คือเราไม่อยากใส่ของซ้ำแล้วไม่อยากใส่ของเหมือนกับใคร แล้วก็คือแบบสมมติเราไปไหนเราก็อยากจะแบบสวยแล้วก็โดดเด่นที่สุดในแบบของเรา คือมันเยอะเพราะว่าเสื้อผ้าในแต่ละแบบมันก็ต้องใส่ให้แมทกับรองเท้า แล้วคราวนี้มันก็จะมีปัญหาว่าจะใส่รองเท้าคู่ไหนดี ก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่มีอะไรจะใส่แล้วนะแต่ว่าไม่รู้จะใส่อะไร ไม่รู้จะใส่ แล้ว อะไรนั่นแหละอ่ะจบ เบฟมีเต็มตู้เลยอ่ะ เฮ้ยเท่อะแฟนเท่อะ มีตั้งเยอะแล้วบ่นทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบเลือกใส่ไม่ถูกแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่เคยถึงขั้นแบบลุกลามไปถึงปัญหากันทะเลาะหรือแบบมันคือมัน อัน ต้องไป นั้นไม่เพราะว่าเงินเราอันนั้นเขาก็ไม่ยุ่ง ก็ลงมามึงอย่า อ๋อ ยุ่ง ก็เลยใช่ไง เออ เขาก็เลยทำได้แค่นี้ไงโอ้ย คือเราอะเคยคุยกับเพื่อนเรื่องแบบ fast fashion อะไรอย่างเงี้ยแหละว่าแบบเอ้ยจริง ๆ มันก็ทำลายทรัพยากรโลกเพราะฉะนั้นมันจริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบอยากรณรงค์เหมือนกันนะว่าเฮ้ยคนเรามันใส่เสื้อผ้าซ้ำได้หรือว่าถ้าซื้อแล้วก็คือซื้อดีซื้อแพงไปเลยแต่มันสามารถใส่ได้นานเราจะได้ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องของแบบ fast fashion หรือเรื่องของใช่หรือว่าเรื่องของการใช้สารเคมีในการผลิตเสื้อผ้าสักหนึ่งตัวมันเยอะมากแล้วมันทำลายทรัพยากรมากๆเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วหลายปีที่ผ่านมามันจะมีการรณรงค์ในเรื่องของ fast fashion อยู่ fast fashion ก็คือเสื้อผ้าราคาถูกใส่ครั้งเดียวย้วยใส่ครั้งหนึ่งก็ต้องทิ้งอะไรเงี้ยอันนั้นแหละคือแบบสิ่งที่เขาพยายามรณรงค์กัน ขอเสียงตบมือให้กับใบเฟิร์นตอนเวลา1 นาที อยู่ๆก็มีสาระเฉยเลยอ่ะ รายการดูมีสาระและเนื้อหาที่ดีขึ้นเลย แล้วมันเข้ากับเมนูแบงค์ทีเขาไม่ถามหยุดแบงค์เลยอ่ะเปลืองทรัพยากรจริงๆ แล้ว อะ ก็เปลืองตังค์แฟนแล้วก็เปลืองตังค์แฟน หรอซื้อให้แฟนด้วยหรอ ก็สมมติ ดีเนาะ ก็มีบ้าง สายเปย์เหรอเนี่ย เปย์ป่ะเปย์ฮะเอาแล้วนะทุกคนทำตามนะ ชูนิ้วขึ้นมาแล้วเลื่อนไปที่ปุ่ม subscribe แล้วกดพร้อมๆกันนะ ถ้าใครใช้เมาส์ก็เอามือไปจับเมาส์แล้วไปที่ปุ่ม subscribe แล้วยังไง กดพร้อมกันเก่งมาก Baby Shark โดนลิขสิทธิ์ออนไม่ได้นะ นี่เราทำรายการเด็กอยู่เหรอ แล้วมันก็จะออก ฝาก แบบ ไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะในการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจให้เราแล้วเราก็จะมีสิ่งดีๆ อย่างเงี้ยเป็นสาระมากมายให้คุณได้ดูกัน ใช่เพราะว่า ไหมสาระนะ สาระก็อาจจะมีกึ่งไร้สาระมากแต่ว่าชอบเวลาคอมเมนต์เขาแสดงเรื่องส่วนตัวออกมาแล้วเขาไปอ่านแล้วแบบบางทีเราก็มีโอกาสหยิบเรื่องของเขามาถกกันว่าเฮ้ยเราเอาประเด็นนี้มาคุยดีไหมเหมือนกัน ส่วนสัปดาห์นี้ หลังจากดู EP นี้จบก็ขอให้เข้าใจเขาหน่อยวันนี้เขาบ่นคืออะไร นั่นแหละเขาก็อยากสวยให้เราชื่นชมแหละแล้วว่าดูดีอะ ดูเป็นคนดีเลยอ่ะดูเป็นคนดีอ่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากมา เดี๋ ถ้า ยวจะ ดูแล้วมีใครต่อยอดหรือว่าแบบอยากให้ผู้ชายได้รับรู้เรื่องนี้อ่ะอยากให้แฟนรับรู้เรื่องนี้แล้วไม่อยากบอกเขาตรงๆอ่ะส่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ถ้าทำให้ก็แกล้งเปิดดูกับแฟนไป ใช่หรือว่า เดี๋ยวเขา อยาก จะ ให้ เข้าใจ เราชวนใครมาคุยก็ดีนะอันนี้อยากรู้เหมือนกันอยากฟังแบบไอเดียของใครว่าเราอยากรู้ว่าคนนี้คิดยังไงเดี๋ยวเราจะไปติดต่อมาให้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ ได้จ้า